คลิปที่2ของทัสคานีนะครับเรามาต่อกันที่บรูเนโลวิโนโนเบเล่แล้วก็ซุปเปอร์ทัสกันกันสวัสดีครับผมโน้ตจาก Swirl and Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์อย่าลืมนะครับวิดีโอของ Swirl มี Subtitle เรียบร้อยแล้วอย่าลืมกด CC ด้านล่างกันได้เลยครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่2ของไวน์จากแคว้นทัสคานีนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้ดูตอนที่1นะครับก็คือคลิกไปดูกันได้เลยเดี๋ยวเรามาต่อกันที่วิโนโนเบเล่กันเลยครับผม DOCG ชื่อดังอันที่2ของทัสคานีนะครับก็คือเป็นเขตที่เรียกว่าวิโนโนเบเล่ดิมอนเตปูชิอาโนวิโนโนเบเล่นะครับก็คือเป็นภาษาอิตาลีนะครับมีความหมายว่า noble wine นะครับเพราะจริงๆแล้วเขตเนี้ยเป็นเขตที่เรียกว่ามีชื่อเสียงมาก่อนเขตอื่นๆของทัสคานีเลยทีเดียวนะครับเป็นแบบตั้งแต่สมัยก่อนยุคโรมันนะครับก็คือเมืองเนี้ยเขตเนี้ยจะเป็นไวน์ที่เรียกว่าทำออกมาแล้วคุณภาพดีกว่าเขตอื่นๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นไวน์ที่ noble man นะครับหรือพวกขุนนางหรือว่าพวกราชวงศ์ของที่ปกครองทัสคานีเนี่ยมักจะนิยมดื่มกันนะครับทำให้มันได้รับฉายาว่าวิโนโนเบเล่นั่นเองส่วนมอนเทปูชิอาโนนะครับก็คือจะเป็นชื่อเมืองที่มีชื่อเสียงในทัสคานีนะครับจะเป็นเมืองที่เรียกว่าอยู่บนยอดเขาเหมือนกันนะครับทำให้เป็นที่มาที่ไปของชื่อของ DOCG นี้ DOCG นี้นะครับก็คือจะเป็น DOCG ที่เล็กที่สุดนะครับใน3 DOCG ชื่อดังนะครับก็คือจะมีขนาดพื้นที่ประมาณ1,000 กว่าเฮกแตร์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีโปรดิวเซอร์เพียงแค่80เจ้าเท่านั้นโดยที่อากาศนะครับก็คือด้วยความที่มันอยู่มาทางตอนใต้ของทัสคานีนะครับใกล้เส้นศูนย์สูตรมากกว่าอากาศจะอบอุ่นกว่าทัสคานีนะครับแต่ว่าจะเย็นกว่าบรูเนโลนะครับแล้วก็จะเป็นเขตที่เรียกว่าเนินนะครับแล้วก็เป็นเขตที่มีภูเขาเยอะเหมือนกับเคียนติเลยไร่ไวน์นะครับก็คือจะอยู่ที่ระดับความสูงไม่ต่างกับเคียนติเลยนะครับก็คือตั้งแต่ระดับ200 เมตรถึง600 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับทำให้องุ่นซังโจเวเซ่ที่ปลูกที่นี่ก็คือจะมีเวลาระยะในการ ripening หรือว่าในการสุกนะครับก็คือยาวนานนะครับแล้วก็อุณหภูมิระหว่างกลางวันกลางคืนเนี่ยก็คือต่างกันนะครับทำให้ได้ไวน์ที่แทนนินสูงแล้วก็ acidity ที่สดชื่นเหมือนกันเลยสำหรับข้อกำหนดนะครับของ DOCG ที่มีชื่อว่า Vino Nobile di Montepulciano นะครับก็คือจะต้องใช้องุ่นซังโจเวเซ่อย่างน้อย 70% นะครับแล้วก็จะเป็นโคลนเฉพาะของซังโจเวเซ่ก็คือเป็นโคลนที่มีชื่อเรียกท้องถิ่นว่า Prugnolo Gentile แล้วก็ไร่ไวน์นะครับจะต้องอยู่ที่ระดับความสูงอย่างน้อย250 เมตรจากระดับน้ำทะเลไวน์นะครับจะต้องมีเอจจิ้งอย่างน้อย2 ปีนะครับซึ่งก็คือตรงนี้จะเทียบเท่ากับอย่างน้อยก็คือเป็นเคียนติคลาสสิโกรีเซอร์วาเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าวิโนโนบิเล่เนี่ยจะมีข้อกำหนดด้วยว่าไวน์จะต้องหมักในถังโอ๊กอย่างน้อย1 ปีนะครับตรงนี้ก็คือเป็นบอตตี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเฟรนช์โอ๊กก็ได้นะครับแล้วก็จะมีไวน์ระดับที่เรียกว่าวิโนโนบิเล่รีเซอร์วานะครับตรงนี้จะต้องมีเอจจิ้งอย่างน้อย3 ปีนะครับแล้วก็ใน3 ปีนั้นก็คือจะต้องมี1 ปีที่อยู่ในถังโอ๊กนอกไปจากวิโนโนบิเล่ DOCG นะครับในเขตนี้ก็คือจะมีไวน์ที่เรียกว่า Rosso di Montepulciano DOC นะครับตรงนี้เป็นแค่ DOC ซึ่งถ้าผมเปรียบเทียบก็คือตรงนี้จะเป็นไวน์ฉลาก2ของวิโนโนบิเล่นะครับเปรียบเทียบกับบอร์โดนะครับก็คืออย่างพวก5 เสือเงี้ยมันก็จะมีไวน์ฉลาก2ขึ้นมานะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นไวน์ที่มาจากองุ่นที่อาจจะอายุน้อยอยู่นะครับหรือมาจากดินหรือแตรัวที่ดีสู้กับวิโนโนบิเล่ไม่ได้นะครับหรือว่าจะเป็นองุ่นที่เรียกว่า declassify มาจากวิโนโนบิเล่เป็นต้นนะครับก็คือจะได้คาแรคเตอร์เฉพาะแล้วก็รสชาติที่ใกล้เคียงแต่ว่าจะเป็นไวน์ที่เข้าถึงง่ายกว่าแล้วก็ราคาจับต้องง่ายกว่านะครับก็สำหรับคนที่อยากจะไปเขาเรียกว่าทำความรู้จักกับไวน์จากเขตนี้นะครับก็อาจจะเริ่มจาก Rosso di Montepulciano ได้นะครับสำหรับรสชาติและก็กลิ่นของ Vino Nobile นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกมันจะเป็นไวน์ที่มีบอดี้มากกว่าเคียนตินะครับแล้วก็เขามี minimum requirement นะครับให้หมักในถังโอ๊กอย่างน้อย1 ปีนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่นของโอ๊กมันจะมีรสชาติที่คอมเพล็กซ์พวกมัชรูมพวกเฮิร์บพวกกลิ่นหนังพวกอะไรออกมาเยอะกว่านะครับแล้วก็จะเป็นไวน์ที่เรียกว่า
ถ้าเทียบก็คือจะออกไปทางคอมเพล็กซ์แล้วก็บอดี้มากกว่าเคียนติคลาสสิโกทั่วๆไป DOCG ชื่อดังเขตสุดท้ายของแคว้นทัสคานีนะครับก็คือจะมีชื่อว่า Brunello di Montalcino Montalcino นะครับจะเป็นชื่อเมืองนะครับอยู่บนยอดของภูเขาเหมือนกันครับคล้ายๆกับเมือง Montepulciano ของเขตวิโนโนบิเล่นะครับตรงเนี้ยมันจะอบอุ่นกว่านะครับแล้วก็ร้อนกว่านะครับทำให้ไวน์จากเขตนี้ก็คือเป็นไวน์ที่ full body มากกว่าเท่านั้นไม่พอนะครับเขตนี้จะเป็นเขตที่เรียกว่าฝนน้อยที่สุดเป็นเขตที่แห้งแล้งที่สุดในทัสคานีเลยทีเดียวนะครับโดยที่วินยาร์ดหรือไร่ไวน์นะครับมันจะอยู่ตั้งแต่ระดับที่ความสูงประมาณ120เมตรนะครับไปจนถึง500เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วก็เป็นเขตที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับก็คือจะมีพื้นที่ประมาณ 2,000 เฮกแตร์นะครับแล้วก็มีโปรดิวเซอร์ถึงประมาณ250นะครับเมื่อเทียบกับเขตเขาเรียกว่าวิโนโนบิเล่นะครับก็คือใหญ่กว่าประมาณ2เท่าเลยทีเดียวข้อกำหนดนะครับของไวน์ Brunello di Montalcino นะครับก็คือจะต้องใช้ไวน์เป็นซังโจเวเซ่ 100% เท่านั้นนะครับโดยที่เขาจะมีโคลนพิเศษของเมืองนี้ก็คือเป็นโคลนที่เรียกว่า Brunello นะครับหรือว่าซังโจเวเซ่กรอสโซนะครับซึ่งโคลนนี้ลักษณะพิเศษก็คือจะเป็นโคลนที่เปลือกหนากว่าโคลนอื่นๆนะครับทำให้ไวน์จาก Brunello เนี่ยจะเป็นไวน์ที่มีแทนนินสูงมากนะครับแล้วก็จะเป็นไวน์ที่เรียกว่าแอลกอฮอล์สูงกว่าเขตอื่นๆนะครับบวกกับเขาเรียกว่าอากาศที่มันอบอุ่นกว่านะครับแอลกอฮอล์ของ Brunello เนี่ยถ้าเริ่มต้นส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นประมาณ14.5 ไปจนถึง15-16เลยก็มีอันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆของไวน์ Brunello เลยนะครับด้วยความที่ Brunello นะครับเป็นไวน์ที่มีแทนนินหรือความฝาดสูงกว่าไวน์จากเขตอื่นๆในทัสคานีนะครับทำให้เขามี aging requirement ที่สูงกว่านะครับหรือว่าเข้มงวดกว่าอย่างน้อยนะครับก็คือจะต้องมี aging ถึง4 ปีด้วยกันนะครับและใน4 ปีนั้นก็คือจะต้องอยู่ในโอ๊กถึง2 ปีด้วยกันนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นบอตตี้ก็ดีหรือ French Oak ก็ดีเหมือนกับเคียนติแล้วก็วิโนโนบิเล่นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Brunello Riserva นะครับข้อกำหนดก็คือจะต้องเอจจิ้งอย่างน้อยถึง5 ปีด้วยกันแล้วก็อยู่ในโอ๊กถึง2 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับตรงนี้ทำให้ค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าคอสของไวน์จาก Brunello เนี่ยก็คือสูงมากๆพอนึกถึงไวน์เมกเกอร์ก็คือเขาเก็บองุ่นมานะครับเขาต้องรอถึง4 ปีกว่าที่เขาจะเอาออกมาขายได้แล้วก็คล้ายๆกับวิโนโนบิเล่นะครับBrunello เนี่ยจะมีไวน์ที่เป็นฉลาก2นะครับเรียกว่า Rosso di Montalcino DOC นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองนะครับก็อาจจะเริ่มต้นที่ไวน์จากระดับ Rosso di Montalcino ก่อนนะครับก็จะเป็นไวน์ที่เรียกว่าฝาดไม่เท่านะครับแล้วก็ไม่ซับซ้อนเท่าแต่เป็นไวน์ที่แบบเรียกว่าได้คาแรคเตอร์ของไวน์จากเขตนี้เลยนะครับส่วนใครที่แบบเริ่มอินมากขึ้นนะครับก็คืออาจจะไปลองหาซื้อไวน์ Brunello มาดูเพราะว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นไวน์ที่ราคาถ้าเทียบกันก็คือค่อนข้างสูงในแคว้นทัสคานีเลยนะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่เรียกว่ามีชื่อเสียงค่อนข้างมากเลยสำหรับคาแรคเตอร์นะครับแล้วก็รสชาติกลิ่นของไวน์ Brunello นะครับก็คือจะเป็นไวน์ที่จิบก็ไปคำแรกก็คือฝาดมากนะครับและเป็นไวน์ที่ powerful สุดๆนะครับแล้วก็ซับซ้อนนะครับเป็นไวน์ที่มีกลิ่นของการเอจจิ้งค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหนังก็ดีกลิ่นกาแฟก็ดีนะครับแล้วก็ผลไม้เนี่ยจะไม่ฟรุตตี้ไม่เท่ากับเคียนติหรือว่าวิโนโดบิเล่3อันนี้นะครับ3 DOCG นี้ถ้าถามผมก็คืออันนี้คือเป็น3ทหารเสือของทัสคานีเลยสำหรับใครที่อยากจะรู้จักไวน์คลาสสิกของเขตทัสคานีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมแถมกันด้วยซูเปอร์ทัสคันนะครับซึ่งเป็นไวน์ที่เรียกว่าไวน์กบฏของแคว้นทัสคานีตรงนี้นะครับมันมีเรื่องราวอยู่ตามนี้เลยนะครับก็คือหลังจากที่สงครามโลกจบลงนะครับผู้คนก็อดอยากใช่ไหมครับอิตาลีก็ผลิตไวน์มาก็จะเป็นผลิตไวน์ที่ตอบโจทย์กับตลาดที่ไม่ค่อยมีเงินนะครับก็อยากจะได้ไวน์แค่ไปกินกับครอบครัวเพื่อประกอบกับมื้ออาหารเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นไวน์ที่ดื่มง่ายราคาไม่แพงมากช่วงนั้นจะเป็นยุคเฟื่องฟูของเคียนติเลยก็คือเคียนตินี่คือเป็นไวน์ที่อิตาลีส่งออกเยอะมากแล้วก็ทุกครัวเรือนคือต้องมีนะครับในยุคนั้นก็คือจะมีค
คนคิดสูตรไวน์เคียนติขึ้นมานะครับก็คือจะต้องเป็นไวน์ที่ทำจากองุ่นซังโจเวเซ่แล้วก็เป็นองุ่นที่เป็นพื้นเมืองเท่านั้นไม่พอคือจะต้องมีการเบลนด์องุ่นขาวเข้าไปได้สูงสุดถึงประมาณ 20-30% เลยทีเดียวทำให้เคียนติเนี่ยก็คือเป็นไวน์ที่ฟรุตตี้นะครับแล้วก็ราคาถูกแล้วก็เข้าถึงง่ายมากๆทำให้เคียนติอย่างที่ผมบอกก็คือจากคลาสสิโก้ก็ขยายใหญ่ออกไปเรื่อยๆเมื่อปริมาณการผลิตมันเยอะมากขึ้นนะครับคุณภาพมันก็สวนทางกันนะครับคุณภาพของไวน์เคียนติเนี่ยจากเมื่อก่อนคือมีชื่อเสียงมากมีแค่เคียนติคลาสสิโก้นะครับมันก็เริ่มแมสขึ้นเริ่มเป็นไวน์ที่แบบไม่ได้มีอะไรให้ค้นหามากขึ้นพอคนหลังสงครามนะครับเริ่มตั้งตัวได้เริ่มมีอันจะกินมากขึ้นอยากจะได้ไวน์ที่ดีมากขึ้นทำให้คนเนี่ยหันไปหาไวน์ชื่อดังจากฝรั่งเศสอย่างบอร์โดจากเบอร์กันดีไวน์ชื่อดังอย่างเคียนตินะครับอย่างวีโน่โนบิเล่ก็ดีหรือว่าจากบูเนโรก็ดีก็เริ่มชื่อเสียงถดถอยมากขึ้นนะครับแล้วก็ไวน์เมกเกอร์ที่เขามีชื่อเสียงมาก่อนนะครับอยากจะทำไวน์ดีๆเนี่ยก็คือถูกกฎเกณฑ์นะครับที่รัฐบาลออกมาเขาจำกัดเป็นต้นว่ามีคนอยากจะทำไวน์จากซองโจเวเซ่100%นะครับเขาก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่ารัฐบาลกำหนดว่าอย่างน้อยคุณจะต้องมีไวน์ขาวเข้ามาซองโจเวเซ่อย่างเดียวไม่สามารถที่จะเป็นดิวซิจีเคียนติได้แล้วนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับเขาอยากจะบอกว่าแถบที่ติดกับชายฝั่งนะครับมันเหมาะแบบปลูกเมอร์โลแล้วมันดีปลูกคาร์เมเน่แล้วมันดีเขาอยากจะเอาเมอร์โลมาเบลนด์กับซังโจเวเซ่พอเบลนด์ปุ๊บก็คือผิดกฎเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะใช้ DCG ได้เหมือนกันนะครับคนก็เริ่มอึดอัดสุดท้ายนะครับก็มีกบฏนะครับเริ่มต้นที่ไวน์จากเขตโบลแกเรียนะครับเป็นไวน์รี่ที่ชื่อว่าเทนูตาซันกุยโดนะครับคนนี้ก็คือเขาเป็นคนที่มีเงินเก่านะครับแล้วเขาก็แบบว่าเป็นแฟนไวน์จากบอร์โดนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยภูมิอากาศตรงนี้ดินแถวนี้เนี่ยมันคล้ายกับบอร์โดมากๆเขาก็เลยบินไปมูตองโรสชิลนะครับเป็นไวน์ชื่อดังจากบอร์โดไปเรียนทำไวน์นะครับแล้วก็กลับมาปลูกคาร์บาเน่ฟรองนะครับในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของครอบครัวเขานะครับแล้วก็ทำไวน์ออกมาชื่อว่าซัสซิคายานะครับแล้วก็เป็นไวน์ที่เรียกว่าผิดกฎเกณฑ์ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นไวน์ในยุคนั้นก็คือเลเบลออกมาก็คือได้เป็นแค่เทเบิลไวน์ก็คือเป็นไวน์ระดับคุณภาพต่ำสุดของอิตาลีเลยทีเดียวปรากฏว่าไวน์จากคนนี้เทนูตาซันกุยโดหรือว่าซัสซิคายาเนี่ยไปชนะเลิศนะครับได้เป็นที่หนึ่งในการประกวดของนิตยสารชื่อดังก็คือ Decanter Magazine นะครับเป็นไวน์เขาประกวดไวน์สไตล์บอร์โดนะครับก็คือเขาชนะเป็นที่หนึ่งเลยครับเท่านั้นไม่พอก็คือถัดมาไม่กี่ปีปรากฏว่าเขาได้เรตติ้งนะครับ100 แต้มจากโรเบิร์ตพาร์เกอร์เป็นกูรูไวน์ชื่อดังนะครับทำให้หลังจากนั้นก็คือซัสซิคายาเนี่ยก็คือชื่อดังแล้วก็ราคาพุ่งขึ้นสูงมากนะครับเท่านั้นไม่พอก็จะมีไวน์ที่เรียกเป็นไวน์กบฏชื่อดังตามมาอย่างโอนาเลยานะครับก็ดีนะครับหรือมาเซโตก็ดีหรือว่าทิกนาเนโลก็ดีนะครับก็คือจะเกิดตามขึ้นมาเรียกว่าเป็นยุคบุกเบิกและเป็นยุคกบฏทุกคนทำเทเบิลไวน์มาแล้วก็ทำมาเพื่อต่อต้านกฎเกณฑ์โดยทีเดียวปรากฏว่ามันไปดังนะครับแล้วก็คือไวน์คริติกโดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ยชื่นชอบมากๆแล้วก็ให้เรตติ้งสูงมากราคาก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก็เฮ้ยทำไมไวน์ที่คุณภาพดีขนาดนี้ถึงเป็นได้แค่เทเบิลไวน์นะครับไวน์เขาก็เลยมีชื่อคิดกันขึ้นมาว่าเป็นไวน์ที่เรียกว่าซูเปอร์ทัสกันจนชื่อมันติดปากขึ้นมาท้ายที่สุดนะครับก็คือรัฐบาลอิตาลีเนี่ยทนแรงกดดันไม่ไหวนะครับเขาก็เลยต้องคลอด classification ออกมาเพื่อไวน์ซูเปอร์ทัสกันโดยเฉพาะนะครับก็เป็นระดับคุณภาพที่เรียกว่า IGT นั่นเอง IGT อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคลิปก็คือขอให้ไวน์ปลูกในแคว้นนะครับหรือในพื้นที่ที่กำหนดนะครับเท่านั้นนะครับไม่ว่าคุณจะใช้ไวน์เป็นเมอร์โลเป็นคาร์บาเน่ซูยองคาร์บาเน่ฟรองก็ตามนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นซังโจเวเซ่หรือเป็นองุ่นพื้นเมืองนะครับแล้วก็ข้อกำหนดในเรื่องการใช้ถังโอ๊กในเรื่องการเอจจิ้งเนี่ยก็คือจะไม่เข้มงวดเท่ากับไวน์ระดับ DOCG นะครับแล้วก็คือไวน์ตรงเนี้ยก็คือเป็นเขตที่เรียกว่าเป็น classification ที่ใช้ใน
สำหรับซูเปอร์ทัสกันโดยเฉพาะก็คือสำหรับไวน์เมกเกอร์แล้วเนี่ยก็คือสามารถที่จะลองอะไรใหม่ๆได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะคิดค้นอะไรของตัวเองได้เลยก็คือสามารถที่จะใช้ classification IGT ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับคนนะครับที่อยากจะเรียกว่าลองไวน์สไตล์ซูเปอร์ทัสกันนะครับคีย์เวิร์ดง่ายๆบนฉลากนะครับก็คือให้ลองหานะครับถ้าเป็น IGT นะครับแล้วก็มาจากทัสคานีเนี่ยนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นไวน์ที่แบบทำจากองุ่นพันธุ์เรียกว่าฝรั่งเศสนะครับเป็นต้นว่าคาร์บเน่ซูวิยองก็ดีเมอร์โลก็ดีนะครับและส่วนใหญ่ก็คือมักจะใช้ French Oak เป็นต้นนะครับซึ่งพวกนี้เป็นข้อกำหนดที่ห้ามมาแต่ก่อนเท่านั้นไม่พอนะครับเรื่องราวของซูเปอร์ทัสกันเนี่ยนะครับก็คือนอกจากให้กำเนิด IGT แล้วนะครับอย่างซัสซิคายาเนี่ยจนในที่สุดก็คือรัฐบาลอิตาลีนะครับถึงกับต้องออก DOCG มาใหม่เลยนะครับอย่างเมืองโบลแกรีเนี่ยก็คือจะเกิดเป็นโบลแกรี DOC ขึ้นมานะครับก็คือจะมีข้อกำหนดโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอนะครับสำหรับซัสซิคายาเนี่ยก็คือจะมี DOCG ของตัวเองเลยก็คือเป็น DOCG ที่เรียกว่าโบลแกรีซัสซิคายา DOC นะครับตรงนี้ก็คือเป็น DOC ที่เรียกว่ามีไวน์รี่อยู่แค่1ไวน์รี่เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีข้อกำหนดเป็นต้นว่าให้ใช้องุ่นคาร์บเน่ซูวิยองอย่างน้อย 80% นะครับแล้วก็จะต้องมีระยะเวลาในการเอจจิ้งนะครับอย่างน้อย 2 ปีนะครับโดยที่ 18 เดือนนะครับก็คือจะต้องอยู่ใน French Oak นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับไวน์จากแคว้นทัสคานีนะครับคิดว่าจบคลิปนี้คงมีคนอยากจะไปลองหามาดื่มกันเยอะพอสมควรเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับองุ่นพันธุ์หลักของแคว้นนี้ก็คือเป็นองุ่นซังโจเวเซ่นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าใครอยากจะลองไวน์ระดับท็อปของแคว้นทัสคานีนะครับก็คือจะมี3ทหารเสือ DOCG นะครับก็คือคิอันตินะครับวิโนโนเบเลดิมอนเตปูชาโนนะครับแล้วก็บรูเนโลดิมอนเทาชิโนนะครับอันนี้เป็นสไตล์คลาสสิกของทัสคานีเลยนะครับแล้วก็จะมีสไตล์หลักๆเหมือนกันก็คือจะเป็น tradition นะครับซึ่งจะหมักในสลาโวเนียนโอ๊กนะครับแล้วก็เป็นสายโมเดิร์นนิดนึงก็คือจะเป็น French Oak ก็ไปลองหาดูกันนะครับและนอกจาก3ทหารเสือนะครับก็คือจะเป็นไวน์สไตล์ที่เรียกว่า Super Tuscan IGT นะครับตรงนี้ก็คือเป็นไวน์ที่เรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นไวน์ที่ทำจากองุ่นเป็นบอร์โดเบลนด์ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะหมักใน French Oak ซึ่งสไตล์ก็คือจะคนละขั้วกับไวน์ที่คลาสสิกอย่าง3ทหารเสือ DOCG เลยนะครับก็ยังไงก็ลองไปหาดื่มหาชิมกันดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็น introduction นะครับง่ายๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้ไวน์จากแคว้นทัสคานีมากขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ